สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันที่ร้านจิ้มเนยนะคะสาขาลาดกระบังนะคะวันนี้ขออนุญาตใช้เป็นภาษากลางนะคะเพราะว่าร้านนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะตรงนี้มันอยู่ตรงถนนลาดกระบังนะคะทุกคนตรงเลยที่วัดสุทธาโพธิ์มาหน่อยหนึ่งนะคะตรงเส้นถนนเมนหลักลาดกระบังเลยจุดสังเกตนะคะก่อนจะถึงปั๊มน้ำมันพีทีนะคะอันนี้ก็คือเป็นอาหารพวกเรียกน้ำย่อยนะคะของว่างต่างๆนะคะในร้านนี่เลยของว่างต่างๆในร้านก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็เติมตลอดเลยนะคะอันนี้แอบบอกนิดนึงนะคะเนื้อสไลด์แล้วก็พวกเนื้อหมักพริกไทยดำอย่างนี้นะคะเราสั่งพิเศษต่างหากได้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่เอามาวางตรงนี้มันจะไม่สดนะคะเขาก็จะแล่ออกมาเสร็จสดใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็ซิกเนเจอร์ของร้านจริงๆเลยก็คือเนยนะคะนี่เลยเนยจุกๆนะคะแล้วก็ชีสนะคะต้องบอกว่าเนยกับชีสเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักของการกินย่างเนยเลยนะคะทุกคนแล้วก็พวกหมูต่างๆนะคะก็จะมีในส่วนของผักนะคะตรงนี้เป็นผักนะผักก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะเลือกสรรตามใจชอบเลยนะคะตรงนี้เป็นในส่วนของกุ้งปลาหมึกนะคะหมึกก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะหมึกก็จะมีหลายอย่างเลือกสรรเองเลยนะคะมีพุงปลาแซลมอนด้วยตรงนี้ก็เป็นในส่วนของน้ำจิ้มเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีน้ำจิ้มอะไรนะคะพริกกระเทียมให้พร้อมไม่อั้นเลยนะคะแล้วก็น้ำจิ้มนะคะมีเผ็ดมีไม่เผ็ดมีน้ำจิ้มแจ่วนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ตามใจคนชอบเลยนะคะส่วนน้องดากับพี่นัทเองนะคะก็เลือกกินน้ำจิ้มเผ็ดนะคะแล้วก็เอาพริกกับกระเทียมไปใส่เพิ่มนะคะถ้วยจานวางอยู่ตรงนี้นะคะร้านเขาจัดตกแต่งน่ารักนะคะเดี๋ยววันนี้นำเสนอเมนูเด่นเมนูดังนะคะของย่างเนยคือใครกินต้องห้ามพลาดเลยนะคะก็คือนี่เลยค่ะกุ้งอบกุ้งย่างเนยนะคะแล้วก็เป็นหน้าชีสนะคะสำหรับใครที่เคยไปกินบ่อยๆก็จะเข้าใจแต่ว่าน้องได้เองนะคะค่อยๆเพิ่งจะไปกินนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันเลยตอนแรกนะคะเอาเนยละลายไปตรงกระทะของกระทะย่างเนยก่อนเลยนะคะจากนั้นก็เอากุ้งลงนะคะความที่น้องดาเป็นคนชอบเนยเนาะทุกคนก็เลยเอาใส่เพิ่มอีกนะคะเพื่อที่จะให้มันได้กลิ่นหอมของเนยกลิ่นหอมของเนยเยอะๆแล้วก็เนี่ยเลยค่ะตามด้วยหมู3ชั้นนะคะหมู3ชั้นสไลด์บางๆนะคะเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านอีกเช่นกันนะคะก็คือเป็นหมู3ชั้นที่แบบเขาเรียกอะไรหมูสไลด์นะคะทุกคนแล้วก็มีติดมันมาหน่อยๆนะคะแล้วก็จะเอามาใส่แล้วก็นี่เลยค่ะเป็นเนื้อสไลด์ที่เราสั่งมานะคะเขาก็จะมีมาให้เราอย่างนี้ก็ไม่อั้นเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็จะเอาใส่ไปด้วยกันเลยนะคะแบบกระทะหนึ่งทำทีหนึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการรอให้กุ้งให้หมูให้อะไรสุกนะคะมันก็พักหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นยัดได้ยัดค่ะยัดทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเลยก็ว่าได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปรอนะคะรอในส่วนของให้สุกทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็จะเอาไข่ลงค่ะอันนี้คือมันเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะตอกไข่ลงเลยชอบไข่เยอะก็ใส่เยอะชอบไข่น้อยก็ใส่น้อยนะคะแล้วแต่สะดวกเลยแล้วก็ขอเป็น2 ฟองนะคะจากนั้นก็เอาไข่นะคะละเลงลงไปในส่วนของใกล้ๆกับกุ้งกับหมึกอะไรพวกนี้นะคะกับสิ่งของต่างๆนะคะทำไมถึงใส่แบบนี้นะคะเพราะว่าเราชอบนะคะเวลาเราใส่แล้วกลิ่นเนยกลิ่นไข่นะคะกลิ่นแล้วก็รสหวานของกุ้งสดๆนะคะก็จะอยู่ตรงนั้นเลยคือมันก็จะหอมปนกันไปหมดคือมันดีทุกคนมันดีนะโดยรวมมันดีนะคะแล้วดาก็จะเอาในส่วนของชีสนะคะราดลงไปข้างหน้านะคะมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งนะคะอ้วนช่างมันวันหลังค่อยลดนะคะวันหลังค่อยลดใส่ไปเลยค่ะเป็นชีสนะคะที่เขาทำมาให้แล้วนะเป็นเหมือนมอสซาเรลล่าชีสนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่เคยกินนะก็ชีสชีสนะใดๆก็คือชีสนะคะแล้วก็เอาใส่ไปเลยค่ะจุกๆแบบว่าโรยให้เต็มหน้าไปเลยนะเหมือนกับที่ทุกคนเห็นพอเวลามันสุกแล้วทุกคนมันก็จะน่ากินประมาณนั้นเลยนะจริงนะคะเดี๋ยวเราขอเวลาในการใส่ชีสนะคะสักนิดหนึ่งนะใส่ไปเลยค่ะระยะเวลาในการรอต่อ1 หม้อนะคะถ้าไฟแรงๆแบบว่าเรามาแรกๆเลยนะคะก็จะประมาณ 2-3 นาทีนะที่จะให้ของทุกอย่างเสร็จสุกเสร็จนะคะสุกเสร็จกินแบบ
อร่อยเลยนะมานะเริ่มละค่ะเริ่มละเริ่มสุกแล้วเด้อนะคะอันนี้ก็พอเริ่มสุกแล้วนะคะแล้วก็ตามนี้เลยค่ะคือมันสุกแล้วนะทุกคนแต่ว่าไฟคือมันเป็นสีส้มนะคะไฟตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับสุกหรือไม่สุกหรืออะไรยังไงนะที่จริงแล้วมันสุกแล้วนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยชีสก็จะยืดนะคะเห็นไหมที่น้องตักขึ้นนะคะชีสก็จะยืดนะประมาณนี้แล้วก็ร้านนี้นะคะก็คือเราเพิ่มรีฟิลน้ำนะคะเขาก็จะเดี๋ยวอธิบายเรื่องเตาให้ฟังมีเตา2อย่างนะคะใครที่แบบสายแบบไม่อยากกินมันไม่อยากกินชีสกินเนยอะไรอย่างนี้นะคะก็นี่เลยค่ะมีเตาแบบแจ่วให้นะคะเตาแจ่วให้ก็แบบไม่ต้องห่วงเรื่องแบบเพื่อนไม่กินเนยเพื่อนไม่กินอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีเตาเพิ่มให้นะคะโดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มนะทุกคนไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มนะคะแต่ถ้าไป2คนเหมือนจะได้1เตานะคะแต่ว่าอันนี้เราไปกัน3คนก็เลยได้มา2เตานะคะซึ่งมันก็โอเคมันก็ลงตัวค่ะเป็นเตาแจ่วนะคะแจ่วฮ้อนไหมทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วให้เรานะคะนี่เลยได้มาแล้วก็น้ำจิ้มข้นๆนะคะละเลงลงไปเลยนะคะบรรยากาศของร้านดีมากเลยนะคะจัดในธีมคริสต์มาสนะคะธีมปีใหม่เนาะมีของขวัญเหมือนมีของขวัญปีใหม่ให้จับแต่ว่าไม่ได้ให้จับนะคะบรรยากาศร้านประมาณนี้ถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะราคาเพียง199 บาทนะคะแล้วก็เพิ่มรีฟิลน้ำนะคะ39 บาทก็เป็น248 บาทหรือเปล่า248 บาทนะคะมันใช่ไหม238 บาทนะคะทุกคนมาได้เลยนะคะ